อย่าพึ่งอีกข้างหนึ่งให้กูขึ้นก่อนมันเก็บไว้ข้างหลังโอเคนะโลกโอเควันนี้แม่งชาร์จไม่ได้แล้วป่ะหน้าใบเก็บไปหลังอยู่เบรกเบรกโอเคโอเคหน้าใบโอเคอะไรเบรกนี่ปล่อยนี่เบรกนะนี่ปล่อยมึงบังคับใช่ไหมใช่กูบังคับมึงถ่ายกันนะเฮ้ยถ่ายยังไม่ถ่ายเลยกดถ่ายดิถ่ายแล้วถ่ายเนี่ยมันเดินเวลาแล้วเนี่ยเฮ้ยมันก็เหมือนรถไฟห่ออยู่นะคล้ายๆรถไฟห่อแม่งมันดีว่ะแอบเสียวว่ะนี่ปล่อยสุดนี่เบาๆนะเบรกต้องปล่อยสุดดิเฮ้ยพอไม่ต้องสุดเฮ้ยถ่ายนี่ดิถ่ายย้อนกลับมาดิกลับกล้องอ่ะกดกลับกล้องดิไหนวะสายนี่อันนี้คืออะไรที่จับใช่ไหมไหนเฮ้ยเสียวเหมือนกันนะมึงมึงสต็อปก่อนดิฝนก็มาสต็อปแล้วก็เปลี่ยนเป็นกล้องกลับกล้องครับเรามาลุ้นกันครับว่าเปิดลิฟต์แล้วเราจะเห็นอะไรปึ๊บโอ้เห็นปลาเห็นน้ำตกด้วยนี่โหสุดยอดครับนี่ครับน้ำตกดันดาล่าครับเมืองดาลับประเทศเวียดนามครับเราเข้าใกล้น้ำตกขึ้นมาอีกหน่อยนะครับตรงนี้นี่ใกล้ๆหน่อยนี่เห็นชัดๆเลยครับน้ำไหลสาวด้วยโอ้